นะครับคือไม่ใช่ใช้เฉพาะสินค้าที่เป็นพื้นฐานอยู่ตลอดก็คือพยายามที่ทำไงที่จะโปรโมทให้มีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆสินค้าที่มีมูลค่าขึ้นไปสินค้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือถ้าเรียกง่ายมี high value มากขึ้นในลักษณะถามเรื่อง geopolitical conflict นะคะเรื่องสงครามอะค่ะตอนนี้มันมีอิสราเอลฮามาสขึ้นมาใหม่มันเริ่มส่งผลกระทบต่อในเรื่องของแบบราคาน้ำมันราคาต้นทุนพลังงานหรือพวกแมทเทียลพวกสิ่งเขาเรียกว่าแร่เหล็กอะไรพวกนี้ในต่างประเทศราคาเป็นยังไงบ้าง So since the had the geopolitical Israel and Hamas so any effect to the oil price metals iron ore or any raw material effect visibly in our view So we have not yet noticed any major impact in terms of prices. Although we keep on hearing about announcements related to oil prices internationally, but as of now there has been no major impact on prices of either oil or raw materials at this point of time. So I hope there is nothing in the future also, but in the world of geopolitics, one does not know what changes happen suddenly, what changes happen over a period of time. But to answer your question specifically, at this point of time, we have not seen any major variations in terms of overall commodity prices across the world because of the war. It is happening because of normal trade supply conditions, demand supply conditions. That's a separate point. But because of the war, any changes we have not yet noticed. ครับคุณตาลุนก็พูดถึงว่าในเรื่องของภาวะสงครามนะครับที่เกิดในช่วงของที่อิสราเอลนะครับก็ถ้ามองในเรื่องของราคาตอนนี้ยังไม่ได้เห็นว่าราคาที่เป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นกระทบที่เป็นก็เรียกว่าเป็นเยอะๆนะยังไม่เห็นชัดๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาแร่เหล็กหรือราคาน้ำมันแต่ว่าบริษัทเองนี่ก็พยายามติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนว่าเวลามีสงครามเนี่ยบางทีการคาดการณ์ในช่วงระยะสั้นๆนี่บางทีอาจจะคาดการณ์ให้ลำบากเพราะนั้นก็ต้องดูสักระยะหนึ่งแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยราคาสินค้าที่เป็นผลกระทบจากราคา raw material หรือว่าราคาสินค้าที่เป็นผลกระทบจากทางด้านสงครามก็ยังไม่เห็นนะครับส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นผลจากเรื่องของเป็นเรื่องของภาคธุรกิจที่เป็น normal มากกว่าที่ส่งผลกับสินค้าพวกอุปโภคบริโภคนะครับตอนนี้ราคาเหล็กโดยเฉลี่ยในตลาดมันประมาณสักกี่เหรียญต่อตันอะไรอย่างเงี้ย How much is the price in the market How much is the price in the market now in average Average, you'll know better. It varies in the products that we sell. Depending on the specialty of the product, it could be between 20,000 baht to 24,000, 25,000 baht per ton. ก็ราคาเหล็กมันก็ค่อนข้างเขาเรียกว่ามันค่อนข้างมีความแตกต่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าประเภทของเหล็กนะครับแต่ว่าถ้าโดยเหล็กที่บริษัทผลิตก็จะอยู่ในช่วงประมาณ20ถึงประมาณ24 บาทขึ้นอยู่กับสินค้าแต่ละประเภทนะครับอันนี้ต่อกิโลกรัมครับผมที่เหล็กรวดของจีนเนี่ยกำลังจะเข้ามาแทรกแซงในไทยทางนาคามีวิธีการอย่างไรบ้างคะที่จะไม่ให้ยอดการขายตรงนี้ตกต่ำลง Since the China is dump a lot of the bacteria to domestic market do we have any the countermeasure or any action to not let our the sales volume down or something all these countermeasures take a bit of time. None of these countermeasures happen overnight. What we would only urge the government and the authorities who are part of commerce ministries or trade ministries to look at the data and facts as they are, and based on the data and facts,
take their decisions appropriately. So we would naturally, as any domestic industry do, we see other parts of Southeast Asia also taking up anti-dumping duties, especially countries Vietnam and other countries like that. So we also would have those in measures, but there are different ways they are addressed by either the importer or the domestic industry. Our only urge is that the ministries, the government authorities looks at the data and then takes whatever is the right decision for the country. But our only request is to continuously and constantly look at data and take the decisions appropriately. We will, of course, present our point of view, um, but decisions cannot happen overnight. We do understand that, and we would only urge that that is the reason why we keep on emphasizing that you need to monitor the data on a continuous basis, not just a one-time basis. Just to add, internally there are certain actions. Yeah, I was talking about that. Yeah. So there are certain internal actions we take apart from that. One being is that continually improve on the quality and services. Because we are talking about two markets. One is rebar market where on-time delivery, respects, and import doesn't happen in rebar market. Where import is happening more is in the wire rod market, and as Tarun and Kunchachalam explained, it is the low-priced wire rods which are kind of there's a very high imports into the market. So our effort is always to improve on quality of the product, and we work continuously with our customers that what kind of products ranges we can develop for them. Second is that on-time delivery. If you want to import, you have to plan way in ahead, and you have to place the order, you have to wait for transshipment and things like that. Whereas a domestic manufacturer can deliver you quickly and then can plan it properly. You don't have to maintain high inventory. You don't have to take risk for exchange fluctuation. Tarun talked about the way baht has been moving up and down. So these are the advantages where we want to improve internally, and we have been continually working on that. ครับก็ในเรื่องของสิ่งที่ตลาดทางด้านลวดจากประเทศจีนที่เข้ามานะครับก็คุณตาลุนพูดในเรื่องของ counter measure เนี่ยจริงๆมันการทำมาตรการเพื่อที่จะป้องกันเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณตาลุนพยายามที่จะพูดก็คือว่าอันนี้ก็อาจจะเราเองก็ยังร้องขอหรือว่าต้องการสนับสนุนจากทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับก็คือให้ดูทางด้านเรื่องของข้อมูลหรือ data หรือว่าแม้กระทั่งข้อเท็จจริงนะครับว่ามาแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่กับทางด้านกระทรวงพาณิชย์ว่าอันไหนที่ทางกระทรวงพาณิชย์เห็นควรว่านี่เป็นสิ่งที่ดีกับประเทศแล้วก็ขึ้นกับกระทรวงพาณิชย์เองนะส่วนในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยทางบริษัทเองคือพร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อที่ใช้ให้ทางกระทรวงพาณิชย์ในการนำไปพิจารณาแต่ว่าการพิจารณาเป็นผลอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงพาณิชย์ที่มองเห็นความสำคัญของภาพรวมทั้งหมดของประเทศนะครับผมนอกจากนั้นเองทางคุณจายันได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาดูในเรื่องของตัวที่เป็นข้อเท็จจริงในเรื่องของข้อมูลในการ import นะครับผมคุณจายันพูดถึงเรื่องของในเรื่องของภายในเองเนี่ยเราก็จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงเพราะว่าสินค้าที่นำเข้ามาในส่วนใหญ่กระทบโดยตรงกับสินค้าที่เป็นสินค้าเหล็กลวดนะครับซึ่งงานเหล็กเส้นอาจจะไม่ค่อยส่งผลมากเพราะนั้นเหล็กลวดเองเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องนำมาทำก็คือหรือต้องการที่จะ improve ก็คือในเรื่องของคุณภาพและก็บริการนะครับคุณตาลุนคุณอาจารย์ยันก็บ่งบอกพูดถึงว่าในเรื่องของถ้าเกิดว่าทางด้านเรามีปัจจุบันนี้เราพยายาม develop หรือการพัฒนาสินค้าอะไรที่ใหม่ๆเพื่อจะตอบสนองให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นเอาไปใช้งานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับรวมถึงงานที่2ก็คือในเรื่องของระยะเวลาการส่งมอบเพ
ราะนั้นเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าการนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยจะต้องมีการแพลนล่วงหน้าระยะเวลาพอสมควรนะครับเพราะนั้นแต่ถ้าเกิดซื้อของในประเทศไทยหรือเราสามารถส่งมอบได้ที่ค่อนข้างดีเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพลนล่วงหน้าที่นานนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก่อนหน้านี้คุณตาลุนได้พูดถึงในเรื่องของอัตราเงินบาทที่อยู่ในขั้นผันผวนเพราะนั้นการที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนี่มันต้องเจอกับเรื่องความเสี่ยงหรือความผันผวนของค่าเงินบาทเพราะฉะนั้นถ้าการที่บริษัทสามารถพัฒนาในเรื่องระยะเวลาการส่งมอบหรือว่าคุณภาพเนี่ยลูกค้าเองก็จะต้องไม่ต้องเขาเรียกว่ากังวลหรือว่ามีความเสี่ยงเรื่องอัตราในค่าแลกเปลี่ยนครับ เห็นบอกว่ามีปิดแผน2แผนที่เมืองไทยแล้วค่ะปิดเพื่อซ่อมบำรุงหรือว่ายังไงคะเราไม่ได้ปิดแผ่น2 แผ่นปิดแผ่นเดียว 2แผนเดียว so we have the stop one pen for maintenance what you mentioned do we have to stop one pen for maintenance or what the reason No, we had a breakdown and we have restarted. คือเรามีปัญหาเครื่องจักรเสียหายนะแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาเดินได้ปกติครับ แล้วถ้าอย่างนี้ไอ้ตัวที่ปิดไปเนี่ยมันจะส่งผลต่อกำลังการผลิตทางปีที่เราตั้งเป้าไว้ในคะ1.2 ล้านใช่ไหมที่เรา so according to the breakdown of one pen so it will affect to the total of the productions in a year actually we already plan around 1.25 as you mentioned it will affect 1.25? million 1.25 million production Where is that figure coming วอล from? ลุ่มไหมจะเป็นวอลลุ่มไหม volume So where does that figure come from? What is 1.25? I don't know. 1.25 million Annual, I think she's asking about the annual sales or production. Last year normally has been that 1.25, 1.3 million. yeah So whether it would be affect affecting that or not. It's been a short breakdown, so we have. It is not going to impact the overall sales. If it gets impacted, it is because of the normal demand and supply conditions. That's a separate point altogether. For example, if you look at the first quarter, there was no breakdown. We sold only 266,000 tons. That was because of demand and supply. This quarter, there was this one-time breakdown which took place, but we sold more. So it was a small breakdown. We'll make it up provided demand and supply conditions remain favorable. So whatever up and down will take place is based on demand and supply rather than this particular incident. Nothing much. Also, if you recall, Tata Steel Thailand has an advantage of 3 locations. So we have parallel lines, which can be run. If there is one plant is down for maintenance or whatever, in Cisco plant we produce wire rod. In NTS plant in Chonburi also you produce wire rod. Similarly, NTS produces rebar. SCSC plant in Rayong also produces rebar. So these can be adjusted internally by us, and there can be plant shutdown, there can be unplanned stoppages that can be managed internally. คุณตาลุนพูดถึงว่าในเรื่องของเครื่องจักรที่หยุดนะครับแผนที่หยุดไปเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของปริมาณการผลิตกับปริมาณการขายนะครับเพราะว่าถ้าดูสังเกตดูว่าอย่างเมื่อไตรมาสที่1เนี่ยเราไม่มีเครื่องจักรหยุดเนี่ยเราก็ขายอยู่ที่ประมาณ 266,000 นะครับผมแต่ในขณะที่ไตรมาสที่2มีเครื่องจักรผลิตเรายังได้ขายได้มากกว่าเพราะฉะนั้นในการขายเนี่ยไม่ได้ส่งผลไม่ได้การหยุดผลิตไม่ได้ส่งผลในเรื่องการยอดขายนะครับในขณะเดียวกันทางคุณจายันก็เพิ่มเสริมนะว่าเนื่องจากบริษัทเนี่ยมีโรงงานอยู่3แห่งนะครับซึ่งแต่ละแห่งก็สามารถก็เรียกว่ามีอะไรที่มันคล้ายๆกันนะครับที่สมมุติว่าที่ชลบุรีนี่ก็ผลิตได้ทั้งรีบาร์ทั้งไวลอดนะครับในขณะที่สระบุรีผลิตได้ไวลอดหรือทางระยองผลิตได้รีบาร์เพราะนั้นเนี่ย3โรงงานก็สามารถที่จะมาชดเชยแต่ก็ได้เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ในเรื่องการหยุดเครื่องจักรเสียหายเนี่ยไม่ได้ส่งผลในเรื่องการยอดขายกับบริษัท ถ้าดูจากเพอร์ฟอร์แมนซ์ในรายการเนี่ยคือแบบว่ามันก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เราจะมีการรีไวซ์
ตัวเลขอะไรการลงทุนหรือว่าแผนธุรกิจหรือเป้าหมายการขายอะไรใหม่หรือเปล่าคะจากผลประกอบการที่ปรากฏอยู่ตรงเนี้ยค่ะ So as the trend of the performance is reduced, so do we need to do any more like the invest or change any direction on the business? คือหมายถึงว่าคุณส้มหมายถึงว่าดูจากปริมาณการขายเนี่ย ตัวรายได้ทุกปี ดูจากปริมาณการขายดูจาก performance เนี่ยมันมีทิศทางที่ลดลง ใช่ นะแล้วทางบริษัทเนี่ยมีวิธีการที่จะ เราจะมีการ ปรับเปลี่ยนดูซึ่ง the performance is in the reduce so how we have any plan to change the target or the invest something to change So whenever we decide to invest, we will inform all of you before investing. So investment decisions will all be, whenever we take up any investment decisions, we will announce it. So these are in steel industry. These are conditions which happen continuously. It is always a cyclical industry, going up and down, up and down. So we had a wonderful time in 2021, 2022. The steel industry was doing very well during those years. Right now, these are these conditions. So I'm sure we will go through these conditions which move up and down, and we have to manage these situations. So, and as one would expect, we need to ensure that we service customers well, we manage our costs. That is why in one of the presentations we have written, we kept our working capital under control, which is inventory and debtors. So the simple answer is, as far as investments are concerned, whenever we do an investment, we will announce to all of you if at all we are doing. But as far as this current situation is concerned, these are part and parcel of steel industry fluctuations going up and down, and we have to manage these situations to the best that we can. And it is not just one company or another company. These are conditions which prevail for the entire industry in general. So I thought I'll mention it. ก็จริงๆคุณตาลุนรู้ก่อนว่าจริงๆในเรื่องของสถานการณ์ที่มันปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ของธุรกิจเหล็กนะครับที่มันจะมีทั้งขึ้นทั้งลงเลยถ้าเราย้อนกลับไปช่วงเมื่อจะ2-3 ปีที่ผ่านมาก็สังเกตได้ว่ามันขึ้นมันธุรกิจเหล็กก็ค่อนข้างในประมาณช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงในเรื่องของเรื่องของธุรกิจเหล็กอาจจะไม่ดีแต่ว่าในเรื่องการลงทุนเนี่ยคุณตาลุนก็บอกว่าถ้าเกิดมีการลงทุนอะไรเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไซเคิลของตลาดเหล็กมากกว่านะครับซึ่งแต่ว่าทางบริษัทเองก็พยายามที่จะตรวจสอบพยายามที่มองดูเหมือนกันถ้ามีอะไรที่จะต้องลงทุนก็จะเรียนชี้แจงนะครับแต่สิ่งสำคัญที่บริษัทจะเน้นก็คือจะเน้นในเรื่องของหนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลลูกค้านะก็คือต้องยังดูเรื่องของดูแลลูกค้าอย่างที่เรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง quality หรือการบริการอันดับ2ก็คือในเรื่องการคอนโทรลในเรื่องของ cost นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเรื่องของต้นทุนการผลิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสินค้าคงคลังในลักษณะก็จะคอนโทรลพวกนี้ครับอันนี้คือภาพรวมของตลาดที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะที่บริษัทอย่างเดียวก็คือเป็นอย่างที่ของเนเจอร์ของธุรกิจครับผมไม่แต่ของ Tata Steel เองก็คือตัว revenue growth นี่เราก็ยังเมนเทนไว้อยู่เหมือนเดิมหรือว่าต้องปรับอะไรหรือเปล่าคะปรับเป้าลดลงอะไรอย่างนี้เป้ารายได้เป้ารายได้ปีนี้เรามองไว้เท่าไหร่นะ So do we need to change any target of revenue or do we need to what is the target of revenue in this year or something like that? Whatever the target was at the beginning of the year, that remains. So it will not be fair on our part to make any forward-looking announcements at this stage. So you understand that. So we leave it at that for the time. จริงๆเป้ามันก็ถูกเซตไปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะแต่ว่าคือการเปลี่ยนเป้าก็ยังไม่ได้คุณตาลุนยังไม่ได้มองถึงตรงนี้จะอยากให้ยังไม่อยากจะพูดเรื่องของเป้าเรื่องอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ยังพยายามที่จะ
เขาเรียกว่าเพิ่มเขาเรียกว่าอ่าอ่าดำเนินธุรกิจให้อย่างดีที่สุดนะครับโอเคครับ ได้ เดี๋ยววันนี้ก็